ชั่วโมงสยอง 3D ตอนที่ 18 ปอบยายหลงณหมู่บ้านชนบทแห่งหนึ่งผู้คนต่างอยู่กันอย่างสงบสุขมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายชาวบ้านส่วนมากมีอาชีพทำนาและทำฟาร์มเลี้ยงสัตว์แต่ไม่นานมานี้มีหญิงแก่คนหนึ่งได้เดินเร่ร่อนมายังหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นคนใจดีเกิดสงสารเลยจัดหาที่พักเป็นกระท่อมเล็กๆแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ท้ายหมู่บ้านพร้อมเสบียงให้หญิงชราเป็นคนเงียบไม่สุงสิงกับใครคนในหมู่บ้านจึงเรียกแกว่ายายหลงเนื่องจากแกหลงทางมายังหมู่บ้านณบ้านของนายบุญชาวบ้านคนหนึ่งในหมู่บ้านได้มีการทำฟาร์มเลี้ยงหมูและไก่เอาไว้และทำนาดังเช่นหลายๆบ้านในหมู่บ้านเขามีชีวิตที่เรียบง่ายคอยตื่นขึ้นมาดูสัตว์ในฟาร์มให้อาหารและออกไปทำนาซ้ำไปซ้ำมาในทุกๆวันเป็นเรื่องปกติรายได้ส่วนใหญ่ของบุญก็มาจากการทำงานแบบนี้แต่ค่ำวันหนึ่งเป็นคืนที่เงียบสงบเหมือนดังเช่นทุกวันนายบุญก็กำลังหลับอยู่ในบ้านเหล่าสัตว์ก็ต่างอยู่กันปกติแต่ทันใดนั้นเหล่าสัตว์ต่างเริ่มส่งเสียงดังขึ้นเหมือนตกใจกลัวแล้วสักพักก็เงียบเสียงไปเช้าวันรุ่งขึ้นนายบุญตื่นขึ้นมาเจอกับเรื่องน่าตกใจเมื่อหมูและไก่ในฟาร์มของเขาบางตัวถูกฆ่าตายไก่ของเขาเหลืออยู่เพียงตัวเดียวและสิ่งที่น่าตกใจก็คือสภาพซากสัตว์ที่ตายนั้นถูกเอาเครื่องในออกมากินจนหมดขอบคุณครับผู้ใหญ่ที่มามีเรื่องอะไรเหรอไอ้บุญถึงอยากเจอข้าคือว่าเมื่อเช้านี้ผมตื่นมาก็เจอว่าหมูกับไก่ของผมมันตายนะครับหมูตายไปตัวหนึ่งส่วนไก่มีซากตายอยู่2 ตัวแล้วก็หายไป3 ตัวทุกตัวถูกฆ่าแล้วก็โดนควักไส้ควักพุงออกมากินหมดอ๋อเรื่องใหญ่เลยนะเนี่ยแล้วเมื่อคืนเอ็งได้ยินเสียงอะไรบ้างไหมเหมือนมีแวบหนึ่งผมได้ยินเสียงเหมือนพวกสัตว์มันร้องนะครับแต่ว่าพวกมันร้องปกติกันอยู่แล้วก็เลยไม่ได้คิดอะไรนะครับอาจจะเป็นพวกหมาป่าหรือว่าหมาจิ้งจอกก็ได้นะครับแต่ว่ามันแปลกตรงที่หมาป่าหรือว่าหมาจิ้งจอกมันจะไม่เล็งกินแค่ที่เครื่องในอย่างเดียวแบบนี้นะสิครับเอาเป็นว่าคืนนี้
เองก็คอยระวังไว้ก็แล้วกันส่วนข้าจะออกไปเตือนชาวบ้านคนอื่นๆที่เขาเลี้ยงสัตว์เอาไว้ด้วยได้ครับคืนนี้ผมจะนั่งเฝ้ายามไว้เลยคืนนั้นนายบุญได้นั่งเฝ้ายามที่นอกบ้านพร้อมกับถือปืนลูกซองมาแนบไว้ข้างกายและก็มีเสียงบางอย่างเป็นเสียงของสัตว์ที่ร้องดังออกมาจากในฟาร์มนายบุญค่อยๆเดินตามเสียงไปอย่างระมัดระวังเขาถือปืนลูกซองไว้แน่นด้วยอารมณ์ที่แน่วแน่เมื่อนายบุญเดินมาถึงก็ตกใจเมื่อเขาได้พบกับยายแก่คนหนึ่งนั่งอยู่ในฟาร์มโดยมีซากสัตว์ที่เหลือนอนตายอยู่ข้างๆยายแก่ก็ค่อยๆหันหน้ามาและทำท่าทางขู่นายบุญนายบุญได้ยิงปืนขู่ยายแก่ไปจากนั้นยายแก่ได้วิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วหายเข้าไปในความมืดผู้ใหญ่ครับเมื่อคืนผมได้เฝ้ายามอยู่จากนั้นก็ตามคาดพวกสัตว์มันเริ่มร้องผมเลยหยิบปืนแล้วก็เดินไปที่คอกแต่ว่าที่ผมเจอก็คือหญิงแก่คนหนึ่งกำลังกินไก่กับหมูที่เหลือของผมกินแบบดิบๆเลยอ๋อผู้หญิงคนนั้นลักษณะเป็นยังไงล่ะเป็นหญิงแก่ผมงอกเต็มหัวไม่เคยเห็นหน้าเห็นตามาก่อนผมก็เลยยิงขู่ไปแล้วเธอก็วิ่งหนีไปเร็วมากเลยครับโอ้ไม่นานมานี้มีคนเร่ร่อนเพิ่งมาจากต่างหมู่บ้านข้าเลยสงสารเลยให้ไปพักที่กระท่อมแถวป่าหลังหมู่บ้านถ้าเองยังไม่รู้จักหน้าก็น่าจะเป็นคนนั้นแหละจริงเหรอครับแล้วทำไมเธอถึงทำแบบนั้นล่ะเองคงเคยได้ยินเรื่องผีปอบมาบ้างแล้วใช่ไหมฮะถ้างั้นแล้วเราจะทำยังไงดีล่ะครับเดี๋ยวเย็นนี้พวกเราลองไปหาเธอกันดูแล้วก็ถามเจ้าตัวเลยดีกว่าเย็นใกล้ค่ำในวันนั้นนายบุญผู้ใหญ่บ้านและลูกน้องอีก2 คนได้พากันเดินทางไปหายายหลงที่ท้ายหมู่บ้านเพื่อสอบถามถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วตอนนั้นเองฮะนั่นมันไก่ผมนี่ครับผู้ใหญ่นี่ออกมาข้างนอกหน่อยนี่มีอะไรเหรอจ๊ะฮะคนนี้แหละครับไม่ผิดแน่หลักฐานชัดขนาดนี้แก้ตัวไม่ได้แล้วนะพูดเรื่องอะไรนะจ๊ะถ้าเองไม่ใช่ปอบก็อธิบายมาว่าทำไมเมื่อคืนถึงไปกินสัตว์เลี้ยงชาวบ้านเขาแบบนั้นแล้วไก่ที่ใต้ถุนบ้านมันคือยังไงเฮ้ยพวกเอ็งอย่าแสไม่เข้าเรื่องข้าไม่กินพวกเอ็งก็ดีแค่ไหนแล้วฮะรีบไปซะและอย่ามายุ่งกับข้า
งไม่ได้หรอกพฤติกรรมเองสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านข้าปล่อยเองไว้ไม่ได้หรอก งั้นก็จงตายกันซะ ผู้ใหญ่บ้านได้พนมมือร่ายคาถาเป็นคาถาปราบปอบเขาเป็นคนมีวิชาอาคมซึ่งได้ร่ำเรียนมาจากหมอผีในหมู่บ้านปอบยายหลงร้องโหยหวนเพราะเจอคาถาเข้าไปแล้วจากนั้นก็ค่อยๆสลบไปคาถาของผู้ใหญ่บ้านทำได้แค่จัดการชั่วคราวเท่านั้นพวกเขาจึงนำตัวยายหลงที่หมดสติไปยังตำหนักของหมอผีในหมู่บ้านหมอผีได้เริ่มทำพิธีไล่ผีปอบออกจากร่างยายหลงที่หมดสติอยู่อย่างเต็มรูปแบบจากนั้นไม่นานผีปอบก็ได้หายหมดฤทธิ์ไปยายหลงได้ฟื้นสติขึ้นมาเธอกลายเป็นคนปกติไม่ใช่ผีปอบอีกต่อไปแล้วชาวบ้านต่างก็ค่อยๆยอมรับในตัวเธอมากขึ้นนายบุญซึ่งเข้าใจเรื่องทั้งหมดดีก็ได้อโหสิให้กับยายหลงและเมตตาให้เธอมาช่วยงานในฟาร์มแลกกับรายได้เขาได้ซื้อหมูและไก่เข้ามาใหม่ยายหลงรู้สึกปลื้มใจกับโอกาสใหม่ที่ได้รับนี้